สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมครีมปอกสายไฟที่มีหลายฟังก์ชันช่างสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาฮิตใช้กันราคาไม่แพงมากจะมีอะไรน่าสนใจไปชมกันครับก็มาดูตัวครีมคร่าวๆกันก่อนนะครับโดยตัวนี้จะเป็นครีมปอกสายไฟนะครับที่มีหลายความสามารถโดยเริ่มจากปลายปากก็จะประมาณนี้นะครับจะมีส่วนของคมปอกน่าจะใช้ปอกสายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปอกสายมีตั้งแต่สาย 1.5 2.5 แล้วก็4สแควร์มิลนะครับส่วนตัวนี้จะปอกได้ตั้งแต่ 0.5 ถึง8สแควร์มิลนะครับทางด้านซ้ายนี่จะใช้ขันน็อตเบอร์ M6 แล้วก็ M8 แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะฟังก์ชันนี้เพราะมันเล็กเกินไปโดยมากแล้วเราจะใช้น็อตเบอร์10กันนะครับด้านขวาจะเป็นรูตัดสกรูนะครับถัดลงมาจะเป็นรูที่ใช้เสียบสายสำหรับหมุนเกลียวตีเกลียวนะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นหยักใช้ดึงแล้วก็แนวย้ำมี2ที่นะครับด้านนี้แล้วก็ข้างบนส่วนตรงกลางสีทองนี่จะใช้ปอกสายโดยจะเป็นใบมีดขนาดเล็กนะครับหมุนปรับสั้นยาวได้ต้องการให้ลึกขนาดไหนนะครับก็ฟังก์ชันเขาก็มีประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นสปริงด้ามจับสีน้ำเงินแดงเล็บกดก็ทิ้งรอยนะครับก็เป็นยางส่วนนี้ออกจะเป็นพลาสติกแข็งหน่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้ใช้วัดไฟได้นะครับคร่าวๆตัวครีมก็ประมาณนี้นะครับต่อไปผมจะใช้เวอร์เนียร์วัดความหนาของปากครีมซะหน่อยนะครับความหนาของปากครีมก็วัดได้เรา3 มิลนะครับ3 มิลนิดๆจะวัดความยาวนะครับก็ยาวประมาณ8 นิ้วเกินมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักตัวครีมก็218 กรัมนะครับบวกลบนิดหน่อยแถวๆนั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับครีมตัวนี้ก็คือสามารถพับได้นะครับจะเห็นรอยต่อตรงนี้เราก็งัดขึ้นนี่ก็จะพับเก็บได้ประมาณนี้นะครับ
ปิดใช้งานก็เป็นสปริงคมตัดก็ใหญ่พอสมควรนะครับแนวคมตัดได้กว้างด้วยต่อไปเรามาทดลองตอกสายนะครับตัวนี้เป็นสาย IEC 01นะครับขนาด 2.5 ใส่เข้าไปก็ประมาณนี้นะครับทดลองตัดโอเคดีนะครับต่อไปเป็นสาย VAF นะครับ2x1.5 สแควร์มิลเดี๋ยวผมจะทดลองใช้ตัวปอกสายตัวนี้ปรับขนาดนิดนึงต้องการให้เข้าลึกหรือว่าตื้นยังไงบีบเข้าไปแล้วก็ลูดนะครับครับก็จะได้เป็นแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกใช้ได้นะครับต่อไปเป็นสายใหญ่หน่อยนะครับ THWA ขนาด25 สแควร์มิลครับเดี๋ยวจะทดลองตัดให้ดูอีกทีนะครับรอยตัดก็ประมาณนี้นะครับทำได้นะครับทำได้แล้วก็ส่วนที่ผมจะพูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็นฟังก์ชันของการวัดโวลต์เตจนะครับก็คือตามที่โฆษณาเขาเคลมมาว่าสามารถวัดแรงดันไฟได้ก็คือใช้แทนเทสแลมป์ได้นั่นแหละแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าครีมตัวเนี้ยเป็นครีมมีฉนวนก็คือไม่ให้ใช้กับสายที่มีไฟอยู่ดีว่าอย่างนั้นจะใช้งานอะไรก็ระวังนิดนึงแต่ใช้แทนกันได้บางครั้งนะครับมันก็ดีกว่าไม่มีเลยหรือลืมพกเทสแลมป์ไปนะครับโดยปกติแล้วจุดที่ต้องแตะก็คือจะเป็นตัวนี้ผมใช้นิ้วก้อยนะครับแตะไว้แล้วก็เอาปลายครีมเสียบเข้าไปในเต้ารับนะครับปัญหาที่พบจะเป็นปากครีมมันใหญ่เกินไปบางทีเข้าไม่ลึกนะครับบางทีเข้าไม่ลึกบางทีเลยต้องเปิดแล้วเอาเข้าด้านเดียวซึ่งก็ลำบากอยู่เหมือนกันแต่ก็บางครั้งก็ในสถานการณ์ฉุกเฉินมีก็ดีก็ไม่มีแต่ก็ไม่อยากให้คาดหวังมากเพราะจากที่ผมได้นำไปทดสอบแล้วเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยไม่ใช่บางครั้งทุกครั้งนะครับเอาไปเสียบด้านที่เป็นลายนะครับ
ก็จะขึ้นสีเข้มหน่อยสีเขียวเข้มเวลาเอาไปเสียบด้านนิวตันเนี่ยแสงสีเขียวก็จะออกสว่างก็คือเสียบรูไหนก็ออกทุกรูนั่นแหละก็ไม่เข้าใจว่าเป็นที่ผู้ผลิตหรือยังไงแต่ว่าเอาไปทดสอบจิ้มที่ขั้วทีวีเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับขึ้นภาพให้ดูก็มีเสียงนะครับเพราะอย่างนั้นก็ไม่อยากให้คาดหวังเรื่องโวลเตจเทสเตอร์มากนักก็คิดซะว่ามันเป็นครีมราคาถูกแล้วกันสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างใต้แล้วก็ใครมีคำแนะนำหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ไว้มีของเล่นใหม่ๆนะครับผมก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอยากได้ 1,000 ซับไวๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ